วัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้สินพาเพลินครับพามาเที่ยวน้ำตกลามันครับอยู่ในจังหวัดพังงาจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามรับชมนะครับไปกันเลยครับบอกจุดนี้คือป้ายบอกเส้นทางครับสัญลักษณ์ต่างๆครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติครับวนอุทยานน้ำตกลามันครับระยะทาง2 กิโลครับสถานี1ถึงสถานี10ครับไปกันเลยครับมาถึงโซนแรกครับโซนแรกก็วันนี้มีฝนตกมาครับก็น้ำจะขุ่นนะครับน้ำจะขุ่นนิดหน่อยน้ำค่อนข้างเชี่ยวครับทางเดินก็ลื่นนะครับเพราะว่าช่วงโควิดนี้ไม่มีใครมาเที่ยวเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาก็บอกเตือนผมว่าระวังทางมันจะลื่นหน่อยเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านโปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนเดินป่าทุกครั้งเริ่มชันเลยครับด้านขวานี่เป็นน้ำตกครับน้ำตกลามันนี่ขับรถเข้ามาลึกมากนะครับกว่าจะถึงน้ำตกครับมีไม้ล้มเลยครับด้านหน้าใครจะมาเล่นน้ำตกลามันนี่ก็ถ้ามีลูกมีหลานก็ระวังหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำค่อนข้างลึกแล้วก็มีหน้าผาให้กระโดดครับต้องระวังหน่อยบริเวณนี้ลื่นมากเลยครับเป็นตะไคร่น้ำเดินไม่ดีนี่หัวทิ่มเลยครับดูครับเขียวเลยต้องระวังเป็นพิเศษเลยครับด้านล่างก็เป็นน้ำตกกับมาคนเดียวเหมือนทุกครั้งครับอากาศก็ร้อนชื้นนะครับถึงจะฝนจะแรงไปเมื่อสักครู่ก็ร้อนชื้นครับถนนก็ลื่นครับลื่นมากเลยอันนี้ไปแก่งน้ำตกตรงนี้ครับเดี๋ยวเราไปซ้ายมือครับดูครับเป็นเหวลึกเลยนะครับบริเวณชันมากแล้วเนี่ยเกือบ90 องศาครับต้องระวังหน่อยนะครับอันลื่นนี่อันตรายมากเลยจุดที่เขาทำทางไว้หมดแล้วครับตามทางปูนตอนนี้ก็เป็นทางธรรมชาติเลยครับทางดินแล้วครับดูครับเหวลึกมากมาถึงจุดนี้มีลูกผลไม้ป่ากระท้อนหรือเปล่าครับแต่ผมดูใบมันไม่น่าใช่กระท้อนไปกันต่อครับออกเลยครับน้ำตกลามันนี่มีอุบัติเหตุบ่อยนะครับแทบทุกปีครับมีคนเจ็บแล้วก็เอาตรงๆนะครับมีเสียชีวิตครับเพราะว่ามันจะมีจุดที่ผ่านมามันจะมีแบบจุดให้กระโดดน้ำครับแล้วกระโดดพลาดพลั้งนี่เจ็บเสียชีวิตมีครับใครมาก็ระวังหน่อยครับระวังหน่อยทางนี่เป็นริมเหวเลยนะครับถ้าพลาดตกลงไปนี่คือเจ็บหนักแล้วครับต้องคอยระวังผมก็ไม่เคยได้เดินเข้ามาด้านในนี้ครับเคยมาหน2 หนก็อยู่แต่ด้านนอกครับไม่เคยเดินเข้ามาขนาดนี้เป็นทางชันมากครับ
โอ้โหยิ่งถึงตรงนี้ยิ่งชันครับอึ๊บอึ๊บโอ้โหลกแล้วครับตรงนี้เริ่มหอบแล้วครับตอนนี้ผมก็หยุดสักแป๊บครับให้ระบบหายใจดีขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวค่อยเดินต่อครับเพราะว่ามันเป็นทางชันครับด้านหน้านี้รกมากเลยครับเป็นป่าดิบเลยนะครับไม่รู้จะมีทากหรือเปล่าปึ๊บสงสัยจะไปต่อได้หรือเปล่าครับเพราะว่ามันเส้นทางมันโดนตัดขาดครับเส้นทางโดนตัดขาดครับจุดนี้ครับต้นไม้ล้มขวางครับต้นไม้ใหญ่ล้มขวางครับผมไปไม่ได้นะครับตอนนี้ก็คือด้านหลังผมนี่ต้นไม้ล้มขวางนะครับไปต่อไม่ได้ครับทริปนี้ผมไม่ประสบความสำเร็จครับมิชชั่นไม่คอมพลีทเพราะไปต่อไม่ได้ครับด้านหน้ามันก็รกผมข้ามไปผมไม่รู้ว่ามันจะรกขนาดไหนก็ต้องกลับเท่านี้ครับเพราะว่าผมเตรียมอาหารมาจะไปทำอะไรทานในป่าที่สุดนู่นครับก็ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ผมต้องขอกลับเท่านี้ครับเดี๋ยวทริปหน้าผมพาไปที่ใหม่ครับยังไงติดตามชมนะครับว่าผมจะพาไปไหนครับคลิปนี้ก็เสียลมเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับดูนะครับความลำบากของเส้นทางครับรกถ้าก้าวพลาดนิดเดียวคือตกเหวเลยนะครับตกเหวเลยต้องเช็คก่อนครับมีทากหรือเปล่าเพราะว่าชื้นเหลือเกินเสร็จแป๊บไม่มีครับนึกว่าทากเล่นงานซะละไหนๆก็เข้าไปข้างด้านในไม่สุดแล้วครับตรงนี้ผมเห็นมีลานหินอยู่ด้านล่างครับเดี๋ยวผมจะลงไปทานกาแฟกันด้านล่างนี้ดีกว่าครับยังไงมาแล้วก็อย่าให้เสียเที่ยวครับแต่น้ำเชี่ยวมากเลยครับผมจะข้ามไปโขดหินตรงโน้นนะครับแต่ลื่นมากเลยครับลื่นมากๆลื่นมากๆต้องระวังครับเดี๋ยวโขดหินตรงนี้เดี๋ยวผมมานั่งทานกาแฟตรงนี้ครับว่าไม่รู้จะได้จะเหมาะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูก่อนโอเคครับผมได้ที่ก็เหมาะพอสมควรนะเดี๋ยวทานกาแฟมื้อบ่ายกันก่อนครับค่อยกลับวันนี้ผมมาแนะนำมือใหม่นะครับ beginner หัดเดินป่านะครับว่าต้องเตรียมอะไรมั่งนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือรองเท้าครับรองเท้าต้องเลือกที่กระชับนะครับแล้วก็ระบายอากาศระบายความร้อนได้ดีครับแห้งง่ายแล้วก็ต้องเป็นรองเท้ามือหนึ่งนะครับรองเท้าใหม่นะครับรองเท้ามือสองผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดินมาเจอน้ำเจออะไรพื้นมันหลุดแล้วเรามีรองเท้าคู่เดียวที่งานยุ่งเลยครับงานเข้าเลยเพื่อนผมเคยเจอครับซื้อรองเท้ามือสองมาอัดกาวอัดอะไรไปเจอน้ำไม่เรียบร้อยครับ
เพราะว่ามันเสื่อมหมดแล้วครับกาวอะไรมันแข็งหมดแล้วแล้วก็ต้องมีนาฬิกาครับได้ดูเวลาแล้วก็ต้องมีไฟแช็กนะครับไฟแช็กต้องมีแล้วก็น้ำดื่มนะครับขวด2 ขวดแล้วแต่พาไหวเลยครับผมพามา2 ขวดแล้วแต่ว่าแล้วก็ต้องมีพวกเสื้อกันฝนนะครับเสื้อกันฝนเนี่ยตัว20-30 บาทใช้ได้ครับเผื่อว่าฝนตกเราได้ใช้ครับไม่หนาวครับแล้วก็อะไรกันแล้วก็มียาดมนะครับผมแก่แล้ว50 ปีแล้วอายุ50แล้วต้องมียาดมครับเผื่อจะเป็นลมเป็นไรแล้วก็มีมีดเดินป่าครับเผื่อไว้เราได้เหลาโน่นเหลานี่อาจจะมีต้นไม้เล็กๆขวางทางเราได้ตัดมันครับแล้วนี่ครับยาหม่องครับเผื่อแมลงสัตว์กัดต่อยครับจริงๆมันต้องมียาพารามาด้วยนะครับยาพาราแต่ผมไม่ได้เอามาเพราะว่ารอบนี้ผมมาแป๊บเดียวครับแล้วก็มีไฟครับไฟส่องสว่างครับเล็กๆครับเผื่อว่าเราเจอที่ที่ว่ามืดเป็นถ้ำเป็นไรเราได้ส่องเข้าไปเผื่อว่าเราจะดูจะชมถ้ำอะไรครับต้องมีครับแล้วก็พวกขนมอะไรนะครับขนมของอาหารครับต้องมีครับแล้วก็เวลาเดินก็ต้องระวังหน่อยนะครับเดินระวังรู้สภาพร่างกายตัวเราเองว่าเราฟิตขนาดไหนเราอายุเท่าไหร่อย่าคึกขนองครับเดินป่านี้คึกขนองไม่ได้ครับเราต้องระวังตลอดไปเที่ยวเข้าป่าเราเข้าปลอดภัยออกก็ต้องปลอดภัยครับเราต้องคึกขนองไม่ได้เลยครับถ้าคึกขนองสนุกสนานไปกับนั่นนะบางทีเราอาจจะสนุกจนเราลืมทางหลงทางหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรพวกนี้ได้ครับอันนี้ผมมือใหม่นะครับก็สำหรับคนที่เขามือโปรผมก็ไปขั้นนึงแล้วครับผมไม่สู้เขาหรอกอันนี้บอกเฉพาะน้องๆที่ว่าเริ่มเดินป่ามือใหม่ครับและอีกอย่างครับก็มีไม้นะครับไว้พยุงตัวใน Lazada อะไรก็มีขายนะครับแต่ผมไม่ได้ซื้อเพราะว่าผมมือใหม่ครับยังไม่ได้เข้าเต็มตัวครับฝากไว้ตอนนี้ครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับน้ำเดือดเลยผมจะทานกาแฟแล้วครับผมก็ง่ายๆครับไม่ใช่กาแฟดิบอะไรครับเป็นกาแฟดำเนี่ยบดมาแล้วผมก็ชงละลายน้ำดื่มได้เลยครับนี่ครับง่ายๆร้อนนะครับเดี๋ยวมือพองได้นี่ครับช้อนคนกาแฟผมครับขากล้องโกโปรเนี่ยครับผมไม่ได้พาช้อนนะครับเพราะว่ามาเดินป่านี่ครับผมไม่พาช้อนนะเดี๋ยวนี้ครับเพราะว่าผมอยากจะมาทำช้อนเองครับหาไม้ไผ่หาไม้อะไรเหลาช้อนเหลาตะเกียบเองมันได้ฟีลกว่าครับกับเราพาช้อนมาเองนี่คือมันอีกอารมณ์นึงเลยครับเนี่ยอันนี้คือ DIY ใช้ไปก่อนนะตรงนี้มันไม่มีไม้ไผ่ครับก็ใช้นี่ไปก่อนเค็มดีครับ ครับขนมซื้อมาขนมคนแก่นะครับขนมสดขนมคนแก่ครับซื้อมาจากในตลาดครับกาแฟก็กาแฟดำกาแฟคนแก่เลยครับรู้ตัวว่าแก่แล้วกาแฟครับบ่าย2:15 นาทีครับวันพุธครับวันพุธที่1 มิถุนายนครับอย่างไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้คนแก่ด้วยทำไว้เผื่อกินเกษียณครับไม่รู้ได้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับคลิปนี้ผมลาไปด้วยเวลาเป็นเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
วันที่ผมหยุดอยากจะเดินป่าครับแต่ว่าป่าไม่เป็นใจเลยวันนี้เจ้าป่าไม่อยากให้ผมเดินป่าครับก็ต้องกลับครับเพราะว่าอุปสรรคมันใหญ่เกินไปครับเกินกว่าคนตัวเล็กๆมนุษย์ตัวเล็กๆจะผ่านไปได้ก็รอกันคลิปใหม่ครับปลวกครับปลวกมันขวางถนนนี่ครับสมัยเด็กๆนี่คนแก่ๆเขาบอกว่าอย่าข้ามนะครับถ้าข้ามแล้วไข่จะด้วนครับแต่ผมข้ามมาเยอะแล้วครับด้วนจริงๆด้วยครับ